오늘 출애굽기 32장 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในอพยพนะคะบทที่ 21절부터 29절 말씀. 32ตั้งแต่ข้อที่ 21 จนถึงข้อที่ 29ครับอพยพบทที่ 32ตั้งแต่ข้อที่ 21 จนถึงข้อที่ 29โมเสสจึงถามอาโรนว่าประชาชนนี้กระทำอะไรแก่ท่านเล่าท่านจึงนำบาปอันใหญ่นี้มาสู่พวกเขาฝ่ายอาโรนตอบว่าอย่าให้ความโกรธของเจ้านายของข้าพเจ้าเดือดพุ่งขึ้นเลยท่านก็รู้จักประชาชนพวกนี้แล้วว่าเขาเอ็นเอียงไปในทางชั่วเขามาร้องขอข้าพเจ้าว่าขอจงทำพาให้พวกข้าพเจ้าซึ่งจะนำพวกข้าพเจ้าไปด้วยว่าโมเสสคนนี้ที่ได้นำพวกข้าพเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้นเกิดอะไรขึ้นกับเขาข้าพเจ้าไม่ทราบแล้วข้าพเจ้าตอบแก่เขาว่าผู้ใดมีทองคำให้ปลดออกมาเขาก็มอบทองคำให้แก่ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจึงโยนลงไปในไฟแล้วโคนี้ก็ออกมาเมื่อโมเสสเห็นประชาชนเตลิดไปเพราะว่าอาโรนปล่อยเขาให้เตลิดไปจนเขารับคำเย้อเย้ยจากพวกศัตรูแล้วโมเสสยืนอยู่ที่หน้าประตูค่ายร้องว่าผู้ใดอยู่ฝ่ายพระเจ้าให้ผู้นั้นมาหาเราเถิดฝ่ายบุตรหลานเลวีได้มาหาโมเสสพร้อมกันโมเสสจึงกล่าวแก่เขาว่าพระเจ้าของอิสราเอลตรัสสั่งดังนี้ว่าจงเอาดาบสะพายทุกคนแล้วจงไปมาตามประตูค่ายทุกๆคนจงฆ่าพี่น้องและมิตรสหายและเพื่อนบ้านของตัวเองฝ่ายบุตรหลานของเลวีก็ทำตามโมเสสสั่งและประชาชนประมาณ 3,000 คนตายลงในวันนั้นด้วยโมเสสกล่าวไว้แล้วว่าในวันนี้ท่านทั้งหลายจนสถาปนาตัวเองรับใช้พระเจ้าจงให้ทุกคนสู้รบกับบุตรและพี่น้องของตนเพื่อวันนี้พระองค์จะได้อำนวยพระพรแก่ท่านทั้งหลาย 자, 1절도 함께 읽겠습니다. 32장 1절. แล้วก็ในอพยพบทที่ 32 ข้อที่ 1 นะครับเมื่อประชาชนเห็นโมเสสล่าช้าอยู่ไม่ลงจากภูเขาจึงได้พากันมาหาอาโรนเรียนว่าลุกขึ้นขอท่านสร้างพระให้แก่พวกข้าพเจ้าซึ่งจะนำพวกข้าพเจ้าไปด้วยว่าโมเสสคนนี้ที่ได้นำข้าพเจ้าออกมาจากประเทศอียิปต์เป็นอะไรไปเสียแล้วข้าพเจ้าไม่ทราบ 자, 이게 1절 지금 무슨 얘기냐면요. ในข้อที่ 1 คือเรื่องราวยังไงครับ 그 모세가 시내산에 올라가서 하나님이 주시는 율법을 받으러 올라간 거예요. โมเสสได้ขึ้นไปบนภูเขาซีนายครับเพื่อไปรับธรรมบัญญัติที่พระเจ้าได้ให้ 근데 여기 어떤 말이 나오냐면 ในนี้มีคำพูดแบบนี้ได้บันทึกเอาไว้ครับ 더딤을 보고 자기 백성들이 생각했던 것처럼 빨리 안 내려왔다는 거죠. หมายความว่าโมเสสได้ล่าช้าครับหมายความว่าเขาเนี่ยไม่ได้ลงมาตามที่ประชาชนได้คิดเอาไว้ 아마 자기들이 뭐 한 이틀 3일 아니면 길면 열흘 뭐 20일 이렇게 갔다가 내려올 줄 알았던가 보죠. เขาก็คงคิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าไปนานหน่อยเนี่ยก็อาจจะสัก10วัน20วันแล้วก็อาจจะไปวัน2วันแต่ว่าถ้าไปนานหน่อยก็10วัน20วันก็จะคิดแค่นั้นครับ 자기들이 그 날짜를 정해 놨어요. พวกเขาได้กำหนดวันที่เอาไว้ครับ 네. 하나님은 어떤 계획을 가지고 있었겠어요? แต่พระเจ้ามีแผนการยังไงครับ 40일이 되면 내려갈 거다. ถ้าเกิดว่า40วันเนี่ยก็จะลงไป 근데 이들이 40일 동안 기다리지 못하고 แต่พวกเขาเหล่านี้ครับก็ไม่สามารถรอถึง40วัน 몰라요. 열흘 만에 만들었는지. ไม่รู้เหมือนกันครับว่า10วันหรือเปล่า 자기들 편에서는 최대한대로 뭐 오랫동안 기다렸는데 안 내려오니까 이제 이런 우상을 만들었다는 얘긴데 จริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยเขาก็ในมุมของเขาครับเขาก็คิดว่ารอมาเป็นเวลานานแล้วก็ไม่ลงมาสักทีก็เลยได้สร้างรูปเคารพขึ้นมาครับ 자, 이제 우리가 이제 이런 말씀을 이렇게 보면서 저는 뭘 생각할 수 있느냐면 เวลาที่เราอ่านพระคำอย่างนี้ผมสามารถคิดแบบนี้ได้ครับ 하나님이 정한 날짜가 있고 정한 때가 있는데 มันจะมีวันแล้วก็วันที่ที่พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้ครับ 그때까지 사람들이 기다리지 못해요. แต่ผู้คนจะไม่สามารถรอจนถึงเวลานั้น 이제 조금 전에 이제 배짬에 간증을 했는데 ก่อนหน้านี้ซิสเตอร์แพทก็ได้ให้คำพยานครับ 뭐 어떤 자매님들은
아이고 뭐 저렇게 오랫동안 나는 못 기다려. อย่างซิสเตอร์บางคนก็จะพูดว่าฉันรอนานแบบนั้นไม่ไหวหรอก 나이가 뭐 어떤 사람들은 뭐 39, 막 37 이럴 때까지 못 기다리죠. อย่างบางคนเนี่ยพออายุ37 30บางที39อย่างนี้ก็รอไม่ไหวครับ 아이 나는 30살까지만 기다릴 거야. ฉันจะรอจนถึงอายุ30พอ 그래가지고 하나님이 뭐 자기가 원하는 사람을 안 준다거나 결혼을 안 하면 어떻게 합니까? และถ้าเกิดว่าพระเจ้าไม่ได้ให้คนที่เขาต้องการหรือว่าไม่ให้แต่งงานจะทำยังไงครับ 에이 못 기다리겠다. ฉันรอไม่ได้หรอก 세상으로 가서 내가 원하는 사람 만나서 결혼해야 되겠다. ก็จะไปทางโลกครับแล้วก็ไปแต่งงานกับคนที่เขาต้องการ 그리고 또 저이 링컨 학생들은 뭡니까? อย่างถ้าเป็นนักเรียนลิงคอล์นเนี่ยจะเป็นยังไง 뭐 ครับ 이제 15살밖에 안 먹었는데 อย่างตอนนี้เนี่ยก็อายุแค่15เองครับ 뭐 37살까지 기다린다고? บอกว่าอะไรนะต้องรอถึง37เลยเหรอ 나는 그렇게 못 기다려. ฉันรอไม่ไหวหรอก 에이 나는 그냥 그때까지 못 기다리고 졸업하기 전에 그냥 결혼하자. ฉันรอไม่ไหวหรอกก่อนเรียนจบเดี๋ยวฉันแต่งงานเลยดีกว่า 뭐 20살도 못 돼가지고 결혼하는 경우도 많이 있어요. ก็ยังมีบางคนครับยังไม่ทันจะอายุ20เลยก็แต่งงานแล้ว 하나님이 정한 때가 있는데 จริงๆแล้วมีช่วงเวลาที่พระเจ้ากำหนดเอาไว้ครับ 그걸 기다리지 못하고 แต่ว่าไม่สามารถจะรอได้ 자기가 원하는 대로 안 된다고 เพราะคิดแค่ว่ามันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ 자기가 원하는 어떤 형상을 만들어 가지고 그게 하나님이라고 섬겼던 거죠. คือหมายความว่าก็จะสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วก็คิดว่าคือพระเจ้าแล้วก็จะปฏิบัติสิ่งนั้นครับ 자, 그게 지금 이게 1절, 2절에 있는 얘기입니다. นี่คือเรื่องราวที่อยู่ในข้อที่1และ2นะครับ 왜 이들이 이제 우상을 섬기게 됐는지를 여기 자세히 설명해 놓았어요. ได้อธิบายอย่างชัดเจนครับว่าพวกเขาเนี่ยทำไมถึงได้มาปฏิบัติรูปเคารพ 그들이 진짜 하나님이 정해준 때까지 기다렸다면 ถ้าเกิดว่ารอจนถึงเวลาที่พระเจ้ากำหนด 뭐 우상을 만들 필요가 없었겠죠. ก็คงไม่จำเป็นจะต้องสร้างรูปเคารพด้วยซ้ำครับ 자기 생각 안에서 이제 에이 모세는 시내산 올라서 죽었는가 보다. เพราะว่าเขาแค่คิดอยู่ในความคิดของตัวเองครับว่าโมเสสสงสัยขึ้นไปบนภูเขาซีนายแล้วตายแล้วแน่เลย 우리를 인도했던 모세가 죽었으면 어떻게 하나. ถ้าเกิดว่าโมเสสที่เคยจูงนำพวกเรามาตายเนี่ยจะต้องทำยังไง 우리가 이제 그 신을 만들어 가지고 우리가 만든 신이 우리를 인도해 달라고 말하자. ถ้าอย่างนั้นเราสร้างรูปเคารพขึ้นมาแล้วขอให้รูปเคารพนี้ขอให้พระองค์นี้เนี่ยเป็นคนจูงนำพวกเราดีกว่า 그래서 이제 이들이 금송아지를 만들어서 그게 하나님인 것처럼 생각하고 그 금송아지를 섬겼다는 내용을 여기 기록하고 있습니다. แล้วก็เลยได้สร้างวัวทองสำริดขึ้นมาครับแล้วก็คิดว่าวัวทองสำริดนี้คือพระเจ้าแล้วได้ปฏิบัติมันครับ 우리는 그렇게 하지 않는 것 같은데 เหมือนกับว่าพวกเราจะไม่ได้ทำแบบนั้น 우리가 실제로 그렇게 하고 있는 경우가 많죠. แต่จริงๆแล้วมีหลายครั้งที่พวกเรากำลังทำแบบนี้อยู่ 나는 이런 사람하고 하나님 결혼하게 해주십시오. พระเจ้าได้โปรดให้ฉันแต่งงานกับคนแบบนี้แบบนี้ 나는 30살까지밖에 못 기다립니다. ฉันไม่สามารถรอจนฉันรอได้ถึงแค่อายุ30นะ 그때 결혼 안 시켜주면 ถ้าตอนนั้นไม่ให้แต่งงาน 나는 내가 원하는 사람 만나서 결혼할 것입니다. ฉันก็จะไปแต่งงานกับคนที่ฉันต้องการ 이런 것도 여기서 말하는 우상을 섬기고 있는 것입니다. นี่ก็เป็นเหมือนกับการที่เราปฏิบัติรูปเคารพอยู่ครับ 하나님이 정해진 때까지 못 기다리는 거죠. ไม่สามารถจะรอจนถึงเวลาที่พระเจ้ากำหนดครับ 분명히 모세는 시내산에 올라갔으면 내려올 건데 เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าโมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนายเนี่ยยังไงก็จะต้องลงมาครับ 그때까지 못 기다리고 แต่ไม่สามารถจะรอถึงเวลา 자기 นั้นได้ 생각 안에서 모세가 죽었다고 백성들이 생각했던 거죠. หมายความว่าพวกเขาเนี่ยคิดในความคิดของเขาครับว่าโมเสสได้ตายไปแล้ว 근데 그 생각이 옳다고 믿었어요. แล้วก็เชื่อว่าความคิดนี้ถูกต้อง 그런 것처럼 많은 사람들이 세상을 살면서 그렇습니다. เหมือนกันครับคนมากมายเนี่ยใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ก็เหมือนกัน 자기가 생각하는 대로 해달라 이거죠. หมายความว่าอยากจะให้ทำตามที่ตัวเขาคิดครับ 자 여기 막 오늘 또 이런 일이 있었는데 วันนี้ก็มีเรื่องราวแบบนี้ครับ 여기 이제 짱왓 너희에서 그 네카차이 이분이 저한테 상담으로 온대요. ก็วันนี้มีคุณเอกชัยครับที่มาจากจังหวัดเลยก็พยายามจะมาขอคำปรึกษาจากผม 제가 아이고 올라면은 노트워를 타고 오시죠.
ผมก็บอกว่าถ้าจะมาก็นั่งรถทัวร์มาครับ 비행기 타고 올라오고 하니까 편도에 4,000바예요. เพราะว่าถ้าเกิดว่านั่งเครื่องบินมาเนี่ยแค่ขามาอย่างเดียวไม่มีขากลับนะครับก็ 4,000 แล้ว 카클라까지 가면 뭐 이제 진짜 8,000바인데. เพราะว่าถ้าเกิดว่ารวมขากลับด้วยก็เป็น 8,000 아유 나는 그렇게까지 많이 돈을 지불해가지고 상담할 만큼 저는 능력이 없는 사람인데 ผมบอกว่าผมไม่ได้มีความสามารถอะไรขนาดต้องจ่ายเงิน 8,000 มาเพื่อมาปรึกษานะครับ 아니면 내가 표가 공짜 표가 있으니까 내가 짱원더에 한번 갈게요. ผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยมีตั๋วบินฟรีนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปจังหวัดเลยสักครั้งหนึ่ง 저는 그런 마음도 있었어요. ผมก็มีใจแบบนั้นครับ 그래서 안 왔으면 했는데 ผมก็อยากให้เขาผมก็หวังว่าเขาจะไม่มา 오늘 막 비행기 타고 온다는 거죠. แต่กลายเป็นว่าวันนี้เขานั่งเครื่องบินมาเลยครับ 그래서 좀 제발 오지 말라고. ผมก็คือบอกอย่ามาเลยได้โปรด 근데 하여튼 비행기를 타고 오시는 거예요. แต่กลายเป็นว่าเขาก็มาแล้วครับ 이제 못 기다려요 사람들은. ผู้คนไม่สามารถจะรอได้ครับ 자기가 원했던 딱 그때까지 뭐가 이루어져야지. ก็คือจะมีแค่ช่วงเวลาที่คนคนนั้นต้องการคืออยากให้มันสำเร็จให้มันได้ในช่วงเวลานั้น 그거 안 이루어지면 막 자기가 만든 하나님을 이렇게 만들어 놔가지고 พอถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็จะสร้างพระเจ้าขึ้นมาเอง 그 하나님만 섬기면서 그렇게 해달라는 거죠. แล้วก็จะปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้าองค์นั้น แล้วก็ขอให้ทำในสิ่งที่ต้องการ 그래서 가만히 보니까 제가 이제 오늘 좀 교제를 해보니까 이제 하나님을 믿으면 물질적인 축복, 건강의 축복 모든 거 잘 되기를 원하는데 พอวันนี้ผมพอลองสามัคคีธรรมด้วยครับก็ต้องการว่าถ้าเกิดว่าเชื่อพระเจ้าเนี่ยก็จะต้องมีทั้งพระพรทางด้านการเงินพระพรทางด้านสุขภาพต่าง 짱화들 너희에서 이제 그 건재상 이제 이 건축 자재 이런 것을 팔고 그런 거 이제 그런 가게를 하는데 ๆเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีเปิดร้านอยู่ที่จังหวัดเลยครับก็จะขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้างต่าง 뭐 이제 건축 자재라 하면 뭐 물론 여러 가지가 있지만 그 중에 막 모래도 있고 시멘트도 있고 막 여러 가지 그런 것도 있어요. ๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพูดว่าอุปกรณ์ก่อสร้างครับจริงๆก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างครับก็อาจจะมีพวกปูนซีเมนต์หรือว่าทรายอะไรพวกนี้ด้วยครับ 자, 그런 것을 이제 손님들이 모래를 이제 사갈 뭐 사는 사람이 있으면 그거 실어다 주고 그래야 되는데 ถ้าเกิดว่ามีพวกลูกค้าครับมาซื้อทรายก็จะต้องบรรทุกทรายเนี่ยเอาไปส่ง 운전하는 사람이 운전하고 가고 있는데 ก็คนที่ขับรถเนี่ยระหว่างทางที่กำลังไปอยู่ 술 친 사람이 와가지고 그냥 차를 받아가지고 แล้วก็มีคนเมาครับขับรถมาแล้วมาชน 자기가 와서 자기가 받아가지고 자기가 그 사람이 죽었는 거예요. กลายเป็นว่าเขาเนี่ยมาชนแล้วกลายเป็นว่าตัวคนที่มาชนเนี่ยก็เสียชีวิตไป 나는 하나님이 지금 저주하는 건가? ก็เลยคิดว่านี่ตอนนี้พระเจ้าสาปแช่งฉันหรือเปล่า 왜 일이 자꾸 꼬여? ทำไมทุกอย่างมันวุ่นวายไปแบบนี้ 모든 일이 잘 돼야 되는데 จริงๆแล้วทุกเรื่องมันควรจะได้ดี 안 된다는 거죠. แต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้ดีครับ 그래 막 조급해가지고 막 여기를 온다는 건데 ก็เลยรู้สึกร้อนใจแล้วก็จะมาหาผมที่ 아니 นี่ครับ 그렇게 하루 이틀 왜 이렇게 얘기해서 될 일은 아니고 좀 시간이 많이 필요하고 좀 직접 성경을 놓고 교제를 해야 이게 풀릴 것 같은데 จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่ามาคุยกันวันสองวันแล้วมันจะขี้คายได้มันก็ควรจะต้องเปิดพระคำแล้วก็พูดคุยกันมันถึงจะคลายปัญหาในใจได้ 오늘 와가지고 내일 또 간대요. ก็คือมาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ 액전사님이 아이 그러지 말고 가면은 차라리 편도만 가는 것만 끊고 올라오는 걸 끊지 마세요. ก็เลยชอนโดเอกเนี่ยก็บอกว่าอย่าทำแบบนั้นก็คือเราเอาแค่ตั๋วขาไปก่อนแล้วยังไม่ต้องจองขากลับนะไปก่อน 그렇게 말했는데 그 말도 잘 안 들어요. พอชอนโดพูดแบบนี้ก็ไม่ค่อยฟังครับ 뭐 이분이 원하는 게 딱 있으니까 그대로 돼야 되는 거라. มีสิ่งที่คนนี้ต้องการครับแล้วก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น 그렇게 안 되면 진짜 하나님이 나를 버린 거 아니야? ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นแบบนั้นก็จะคิดพระเจ้าทิ้งฉันหรือเปล่า
하나님을 섬기면은 모든 일이 순조롭게 잘 돼야 되는데 ถ้าเกิดว่าปฏิบัติพระเจ้าเนี่ยทุกอย่างควรจะได้เป็นไปได้อย่างดี 막 이상한 일만 일어나는 것 같고 แต่ดูเหมือนว่าจะมีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้น 하나님이 내 길을 막는 것 같으니까 เหมือนกับว่าพระเจ้าเนี่ยขวางทางของฉัน 하나님이 나를 저주하는 거 아닌가 พระเจ้าสาปแช่งฉันหรือเปล่า 막 이런 생각에 막 끌려가다가 보니까 พอถูกลากไปด้วยความคิดแบบนี้ครับ 조급해지면서 ก็จิตใจมันก็เร่งร้อนครับ 생각 안에서 만든 하나님이 있는 거예요. ก็เลยจะมีพระเจ้าที่สร้างขึ้นมาในความคิดของเขาครับ 그러면서 그 하나님을 섬기지 แล้วก็จะปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้าในนั้น 말씀 안에서 만들어진 하나님을 믿지를 못하는 거예요. ไม่สามารถจะเชื่อพระเจ้าที่อยู่ในพระคำได้ครับ 우리가 이런 때가 참 많아요. พวกเรามีช่วงเวลาแบบนี้อยู่ 자, ครับ 우리는 하나님 말씀을 믿는 것이지 믿는 것이고 พวกเราเชื่อพระคำของพระเจ้า 하나님이 나에게 어려움을 주면 어려움을 받아야 돼요. ถ้าเกิดว่าพระเจ้าให้ความยากลำบากกับเราเราก็แค่รับความยากลำบากนั้นครับ 하나님이 나를 버리면 버림 받아야 돼요. ถ้าพระเจ้าให้เราถูกทอดทิ้งเราก็แค่ต้องได้รับการทอดทิ้ง 하나님 왜 나 버립니까? พระเจ้าทำไมทิ้งฉัน 왜 나를 가난하게 ทำไม 만들었습니까? ทำให้ฉันยากจน 나를 계속 가난하게 만들면 내가 하나님이 죽일 겁니다. ถ้าเกิดว่าทำให้ฉันยากจนเรื่อยๆแบบนี้ฉันจะฆ่าพระเจ้านะ 막 협박하면서 빨리 나를 부자로 만들어 주세요. ก็คือขู่พระเจ้าไปด้วยแล้วก็บอกให้พระเจ้าทำให้เรากลายเป็นคนร่ำรวยครับ 우리가 원하는 하나님을 내가 만들어 놓고 มีพระเจ้าที่เราต้องการเราก็สร้างเอาไว้เอง 그 하나님을 섬기고 있지. แล้วก็ปฏิบัติเพียงพระเจ้าองค์นั้น 하나님이 나를 이끌어가는 대로 끌려가지를 않는 거예요. เราจะไม่ถูกลากไปตามที่พระเจ้าลากจูงเราไปครับ 지금 이스라엘 백성들이 지금 그러고 있습니다. ประชากรชาวอิสราเอลตอนนี้เป็นแบบนี้ครับ 지금 모세는 시내산에 올라가 가지고 하나님과 함께 있고 지금 이스라엘 백성들을 이끌어갈 그리고 성전을 만들 계획이나 모든 걸 준비하고 있는데 ตอนนี้โมเสสครับขึ้นไปบนภูเขาซีนายอยู่กับพระเจ้าครับก็เอาธรรมบัญญัติมา แล้วก็เตรียมที่จะสร้างเป็นพระวิหารอยู่ข้างบนครับ 이스라엘 백성들이 어떻게 죄를 범하면 그 죄를 살 수 있는 그런 길 방법 그런 걸 다 지금 배우고 있는데 ก็กำลังเรียนรู้อยู่ว่าจะทำยังไงถ้าเกิดว่าชาวอิสราเอลทำบาปจะทำยังไงเพื่อที่จะล้างบาปเหล่านั้น 그 모세를 기다리지를 못하는 거라. แต่พวกเขาไม่สามารถจะรอคอยโมเสสได้ครับ 그래서 그들은 생각하기를 모세는 죽었을 거야. ทำให้ในความคิดของพวกเขาครับเขาคิดว่าโมเสสนั้นตายแล้ว 그러면 우리를 이끌어갈 어떤 신을 만들자. ถ้าอย่างนั้นเรามาสร้างพระองค์อื่นที่จะจุงนำพวกเราดีก 그래서 ว่า 자기들이 이제 금을 모아서 그걸 이 금송아지를 만들었던 거죠. พวกเขาก็รวบรวมทองทั้งหมดมาเพื่อที่จะสร้างวัวทองสำริดครับ 그걸 만들어 놓고 막 너무 기뻐가지고 막 춤을 추고 막 꽹과리를 치고 막 피리를 불고 막 너무 기뻐하고 있는 거죠. พอสร้างวัวทองคำขึ้นมาเขาก็ยินดีมากครับเขาก็ต้องร้องระบำเต้นรำไปตีกลองไปครับ 모세가 40일 만에 내려와 보니까 깜짝 놀랐어요. 막 백성들이 우상을 만들어 놓고 거기서 막 기뻐하고 춤을 추는 걸 보면서 พอในวันที่40ครับโมเสสลงมาแล้วก็ได้เห็นชาวอิสราเอลครับที่มีความสุขมากกับลูกเคารพเขาก็ตกใจมากครับ 그래서 막 모세가 이걸 그대로 갖고 내려가면 이 율법대로 이스라엘 백성들이 그 처벌을 받아야 되는데 โมเสสก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเอาแผ่นธรรมบัญญัตินี้ลงไปแบบนี้ ชาวอิสราเอลก็จะต้องถูกลงโทษแล้วก็อย่างแน่นอนครับ 야 이거 안 되겠다. โอ้ไม่ได้แล้ว 이걸 깨트려 버려버리자. ถ้าอย่างนั้นมาทำให้มันแตกสลายไปดีกว่า 법이 없으니까 처벌을 못하지. เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีกฎเนี่ยก็คงจะลงโทษ 저들이 ไม่ได้ 지금 우상을 섬기고 있는데 เพราะว่าตอนนี้ชาวอิสราเอลกำลังปฏิบัติลูกเคารพอยู่ 우상을 섬기면 그 사람은 어떻게 됩니까? ถ้าปฏิบัติลูกเคารพคนคนนั้นจะเป็นยังไงค 그 รับ 죄에 대한 싹스는 뭐예요? ค่าของความบาปคืออะไรครับ 사망이에요. คือความตาย 이걸 그대로 가지고 가면 ถ้าเอาแผ่นนี้ลงไป 그 율법대로 이스라엘 백성들이 처벌을 받는다면 ถ้าเกิดว่าชาวอิสราเอลจะต้องได้รับโทษตามธรรมบัญญัติ 다 죽어야 되는 ก็ค 거라. งจะต้องตายทั้งหมดครับ 그게 너무 두려우니까 พอรู้สึกกลัวมาก 모세가 막 그 율법을 다 땅에 깨트려 버렸어요. ทำให้โมเสสครับก็เอาแผ่นธรรมบัญญัติมาแล้วก็ทำลายทิ้งไปทั้งหมด 그러면서 이제 모세가
화도 많이 났죠. แล้วตอนนั้นโมเสสก็โมโหมากครับ 너희들 왜 이런 우상을 만들어가 섬기는 거야? ทำไมพวกเธอถึงสร้างรูปเคารพแบบนี้ขึ้นมาแล้วปฏิบัติมันอยู่ 너희들이 하나님을 조롱한 거야. นี่คือการที่พวกเธอเยาะเย้ยพระเจ้า 자, 그 25절에 그런 말이 있죠. ในข้อที่ 25 ได้บันทึกเอาไว้แบบนี้ครับ 함께 읽겠습니다. จะขออ่านด้วยกันนะครับ เมื่อโมเสสเห็นประชาชนเตลิดไปเพราะว่าอาโรนปล่อยเขาให้เตลิดไปจนเขารับคำเยาะเย้ยจากพวกศัตรู 모세가 백성들을 보니까 เมื่อโมเสสเห็นประชาชนครับ 지금 금송아지를 만들어 놓고 우상을 섬기고 있는 거 보니까 เห็นว่าเขาเนี่ยได้สร้างรูปเคารพขึ้นมาได้สร้างวัวทองคำขึ้นมา 저 마귀의 조롱거리가 되고 있구나. กำลังเป็นที่เย้อเย้ยจากมารซาตาน 불쌍한 거예요. รู้สึกสงสารครับ 저렇게 놔두면 이스라엘 백성들은 다 타락해가지고 결국에는 다 멸망을 당하는데 ถ้าเกิดปล่อยเอาไว้แบบนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องพินาศอย่างแน่นอน 모세가 이스라엘 백성들을 향해서 소리를 쳤습니다. ตอนนั้นโมเสสได้ตะโกนหาใส่ชาวอิสราเอลครับ 너희들 중에 하나님 편에 있는 사람들 나와라. ในบรรดาทุกคนใครที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าให้ออกมา 자, 26절에 그랬죠. ในข้อที่ 26 ได้บอกเอาไว้แบบนั้น 모세가 ครับ 진문에 서서 너희들 중에 여호와 편에 있는 사람들 나와라. โมเสสได้ยืนอยู่หน้าประตูค่ายร้องว่าผู้ใดอยู่ฝ่ายพระเจ้าให้ออกมา 왜 나오라고 그랬어요? ทำไมถึงบอกให้ออกมาครับ 너희들 빨리 나와가지고 พวกเธอรีบออกมา 저 우상을 섬기고 있는 사람들 คนที่ปฏิบัติรูปเคารพอยู่ 칼로 쳐 죽여. ให้ใช้มีดให้ใช้ดาบแล้วก็ฆ่าพวกเขาซะ 그게 우상을 섬기고 있는 게 자기 아버지 딸도 있는데 เพราะว่าคนที่ปฏิบัติรูปเคารพอยู่บางทีก็มีคุณพ่อหรือว่าลูกสาวของตัวเองอยู่ด้วย 자기도 우상을 섬겼는데 แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ปฏิบัติรูปเคารพมา 하나님 편에 나와가지고 자기 아버지를 쳐 죽이겠어요? แล้วออกมาอยู่ฝ่ายพระเจ้าแล้วจะฆ่าพ่อของตัวเองได้หรอครับ 자기 아들을 쳐 죽이겠어요? หรือว่าจะฆ่าลูกของตัวเองได้ 이스라엘 หรอครับ 백성들이 다 지금 그 금송아지 앞에 절을 하고 있잖아요. เพราะว่าชาวอิสราเอลทั้งหมดตอนนี้กำลังเคารพวัวทองคำอยู่ครับ 아마 많은 사람들이 주저주저하고 두려웠을 거예요. คนมากมายก็คงจะตัวสั่นแล้วก็กลัวครับ 나도 저 우상을 섬겼는데 나중에 우상을 섬긴 아버지 죽이고 나도 자살해 죽으라고 하는 거 아니야? ฉันเองเนี่ยก็ปฏิบัติรูปเคารพมานะไม่ใช่ว่าพอฉันไปฆ่าพ่อที่ปฏิบัติรูปเคารพอยู่ แล้วพอสุดท้ายมาให้ฉันฆ่าตัวเองหรือเปล่า 진짜 두려웠을 거예요. เขาก็คงรู้สึกกลัวมากค 근데 รับ 여기 성경에는 뭐라고 기록되어 있느냐면 แต่ว่าในพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าอะไรครับ 26절 마지막 부분에 나오라 함에 레위 자손이 다 모여 그게 나오느니라. ในส่วนสุดท้ายได้บอกไว้ครับว่าฝ่ายบุตรหลานเลวีได้มาหาโมเสสพร้อมกัน 이슬도 모세가 오기 전에 우상을 만들고 섬겼던 사람들이에요. จริงๆพวกเขาเหล่านี้ครับก่อนที่ไม่มีโมเสสเนี่ยเขาก็เป็นคนที่สร้างรูปเคารพขึ้นมาแล้วปฏิบัติเหมือนกัน 근데 그들이 여호와 앞에 탁 나와서 แต่ว่าพวกเขาเนี่ยได้ออกมาอยู่ฝ่ายของพระเจ้า 모세가 말했어요. แล้วโมเสสก็ได้บอกว่า 너희들 칼을 차라. พวกเธอจงหยิบดาบออกมา 자 여기 뭐라고 그랬어요? ในนี้ได้บอกไว้ว่าอะไรครับ 형제를 그 각 사람이 그 형제를 각 사람이 그 친구를 각 사람이 이웃을 쳐 죽였다는 거예요. หมายความว่าจงฆ่าพี่น้องและมิตรสหายและเพื่อนบ้านของตัวเอง 야, 자기 형, 동생, 친구, 이웃 다 쳐 죽였대요. ฆ่าทั้งพี่ทั้งน้องทั้งมิตรสหายและเพื่อนบ้านของตัวเองครับ 그날 몇 명이 죽은 거라고요? ตอนนั้นได้เสียชีวิตไปกี่คนครับ 3,000명이 죽었어요. 3,000 คนได้ตายลงในวันนั้น 근데 여기서 희한한 일이 일어났는데 แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้น 만약에 이 네이 사람들이 3,000명을 죽이지 않았다면 วันนั้นครับถ้าเกิดว่าชาวเลวีไม่ได้ฆ่าคน 3,000 คน
이스라엘 백성 60만 명이 다 죽을 수도 있는 거예요. ประชากรชาวอิสราเอลทั้งหมด 600,000 คนเนี่ยก็อาจจะตายได้ครับ 3,000명으로 죽은 걸로 해서 끝난 것이 진짜 어떻게 보면 불행 중에 다행이죠. เขาเนี่ยจริงๆแล้วตายไป 3,000 คนแล้วเรื่องนี้ถึงจบลงครับ อาจจะมองว่าจริงๆแล้วมันคือความโชคดีในความโชคร้ายก็ได้ 3,000명이 죽는 걸 보면서 เมื่อเห็นตอนที่ 3,000 คนตาย 그 거의 막 60만 명, 66만 뭐 69만 7천 명이죠. 그 사람들이 여호와 편에 다 돌아왔다는 얘기가 될 수도 있는데 คืออาจจะถ้าตายไปทั้งหมด 3,000 คนครับที่เหลือก็คือ 하센, 까우문 597,000 คนที่เหลือเนี่ยได้ย้ายมาฝ่ายของพระเจ้าครับ 뭘 비유하겠습니까? สิ่งนี้เปรียบเทียบถึงอะไรครับ 계속 우리가 우상을 섬기면 우리가 죽는데 ถ้าเราปฏิบัติรูปเคารพเรื่อยๆครับสุดท้ายเราก็จะตาย 여호와 편에 속하라는 말씀을 믿고 เชื่อพระคำที่ให้อยู่ฝ่ายพระเจ้า 레위 자손들이 그 형제를 죽이니까 แล้วพวกลูกหลานเผ่าเลวีได้ออกมาฆ่าพี่น้องของเขา 3,000명 죽는 걸로 끝난 거예요. กลายเป็นว่ามันจบลงที่คนตาย 3,000 คน 만약에 이 레위 사람들이 없었다면 ถ้าเกิดว่าไม่มีชาวเลวีเหล่านี้ 60만 명이 다 죽을 수도 있었던 진짜 위급한 상황이었어요. จริงๆแล้วเป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงขนาดคน 600,000 คนก็อาจจะตายได้ครับ 근데 진짜 하나님이 모세를 통해서 하나님의 세계를 정확히 가르쳐주고 있는 이런 말씀입니다. แต่ในพระคำนี้ครับพระเจ้าได้สอนโลกของพระเจ้าผ่านทางโมเสสให้เห็นอย่างชัดเจน 저는 제가 오늘 이 오후에 이런 말씀을 자세히 이제 생각해 보면서 ช่วงบ่ายผมได้คิดถึงพระคำนี้อย่างชัดเจนครับ 제가 뭘 이 말씀을 통해서 생각할 수 있었느냐면 มีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้ผ่านทางพระคำนี้ 내가 내 안에서 만들어 놓은 하나님 พระเจ้าที่ผมสร้างขึ้นมาในตัวของผมเอง 하나님은 분명히 우리 인간들에게 뭐라고 말했습니까? พระเจ้าได้บอกอะไรกับมนุษย์เราครับ 자, 모세가 시내산에서 들고 왔던 그 율법이 뭘 기록하고 있었어요? ในแผ่นธรรมบัญญัติที่โมเสสได้ถือลงมาจากภูเขาซีนายได้บันทึกอะไรไว้ครับ 그게 이제 자 출애굽 20장에 있는 얘기인데요. เป็นเรื่องราวที่อยู่ในอพยพบทที่ 20 ครับ 자, 3절, 4절, 5절만 3절, 4절 오늘 읽겠습니다. จะขออ่านแค่ข้อที่ 3 และ 4 นะครับ อย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน เป็นรูปสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบน หรือบนแผ่นดินเบื้องล่าง หรือในน้ำใต้แผ่นดิน 하나님은 율법의 첫째 계명이 뭐였느냐면 สิ่ง 나 ที่ 위에 다른 신을 섬기지 말아라. สิ่งที่พระเจ้าได้กำหนดในธรรมบัญญัติอันแรกคืออะไรครับ อย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา 이 율법 중에 첫 번째 계명이에요. นี่คือข้อแรกในธรรมบัญญัติครับ 하나님만 섬기라는 거예요. หมายความว่าให้ปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้า 첫 번째 이게 계명이고요. นี่คือกฎข้อแรกครับ 하나님 우리에게 가장 강조하는 것은 뭐예요? สิ่งที่พระเจ้าเน้นย้ำกับพวกเราที่สุดคืออะไรครับ 하나님만 섬겨라. ปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้า 다르게 얘기하면 ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ 말씀만 믿어라. เชื่อเพียงแค่พระคำครับ 니들 생각 믿지 말아라. อย่าเชื่อความคิดของตัวเอง 둘째 계명은 뭐였어요? ข้อที่สองคืออะไรครับ 너를 위하여 새긴 우상을 만들지 말아라. อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน 근데 여기 마지막에 뭐라 했냐면 하늘에 있는 형상이든지 땅에 있는 형상이든 물속에 있는 형상이든지 그런 걸 만들지 말아라. แล้วในส่วนสุดท้ายได้บันทึกเอาไว้ว่าอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปสิ่งใดที่อยู่บนฟ้าเบื้องบนหรือแผ่นดินเบื้องล่างหรือในน้ำใต้แผ่นดินก็ตาม อย่าสร้างขึ้นมา 하나님이 이런 금송아지와 같다, 뭐 부처와 같다, 뭐 돌과 같다 이런 어떤 형상으로 만들어 가지고 이게 하나님이라고 하지 말아라. หมายความว่าอย่าคิดว่าอ๋อพระเจ้าเนี่ยน่าจะเหมือนกับวัวทองคำนี้หรือพระเจ้าเหมือนกับ
รูปพระพุทธรูปนี้หรือเหมือนกับหินนี้อย่าสร้างรูปเคารพเหล่านี้ต่างๆขึ้นมา 하나님이 인간을 만들었는데 พระเจ้าเป็นคนสร้างมนุษย์ครับ 인간이 하나님을 만들 수 있어요? มนุษย์สามารถสร้างพระเจ้าขึ้นมาได้ไหมครับ 에? 이게 하나님을 모독하는 거죠. อันนี้เหมือนกับการได้ดูถูกเหยียดหยามพระเจ้าครับ 인간이 하나님을 만든다는 자체가 얼마나 이게 하나님을 모독하는 겁니까? การที่มนุษย์เนี่ยสร้างพระเจ้าขึ้นมาเนี่ยเป็นการที่เราเหยียดหยามพระเจ้าขนาดไหนครับ 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 하나님을 이렇게 형상을 만들었다는 것은 제한한다는 거죠. การที่เราเนี่ยสร้างรูปของพระเจ้าขึ้นมา 아니 이렇게 무소불능 막 무한한 하나님인데 한이 없는 뭐 영원한 세계 속에 있는 하나님인데 จริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีขีดจำกัดครับไม่มีจุดสิ้นสุด 근데 조그마하게 자기가 축소해가지고 이게 하나님이다 이렇게 만들어놨다는 거죠. แต่กลายเป็นว่าเขาไปสร้างพระเจ้าให้มันหดลงมาแล้วก็บอกว่านี่คือพระเจ้า 하나님은 이 세상에 모든 것 속에 다 있어요. พระเจ้าเนี่ยอยู่ในทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้ 그러면 송아지에게만 있습니까? จะอยู่แค่ในวัวทองคำเหรอครับ 그렇게 제한하지 말라. หมายความว่าอย่าไปทำให้มันมีขีดจำกัดแบบนี้ 하나님은 가난하게도 하시는 분이고 부유하게도 하는 분이고 밤도 만들고 낮도 만들고 모든 걸 다 만들었어요. พระเจ้าเป็นคนที่สร้างให้เกิดมีความยากจนทำให้เกิดกลางวันทำให้เกิดกลางคืนเป็นคนที่สร้างทุกสิ่งบนโลกใบนี้ครับ 키를 큰 사람도 만들고 적은 사람도 만들고 สร้างคนที่มีส่วนสูงที่สูงสร้าง 여자도 คนที่ตัว 만들고 เล็ก 남자도 만들고 สร้างทั้งผู้ชายสร้างทั้งผู้หญิง 못생긴 사람도 만들고 잘생긴 사람도 만들고 สร้างคนที่หน้าตาน่าเกลียดสร้างคนที่หน้าตาหล่อ 잘생긴 사람만 하나님이 만들었습니까? พระเจ้าสร้างแค่คนหน้าตาดีเหรอครับ 못생긴 사람은 하나님 안 ค 만들었습니까? นที่หน้าตาไม่ดีนี่พระเจ้าไม่ได้สร้างหรอครับ 하나님은 부자만 만들었어요? พระเจ้าสร้างแค่คนร่ำรวยเหรอครับ 가난한 사람은 하나님이 안 만들었어요? หรือพระเจ้าไม่ได้สร้างคนจนเหรอครับ 근데 우리는 가난하게 나는 태어났으면 하나님은 나를 안 만드는 겁니까? แต่พวกเราจะคิดยังไงครับ ถ้าเราเกิดมายากจนเนี่ยพระเจ้าไม่ได้สร้างฉันหรอครับ 근데 우리는 그렇게 제한한다는 거예요. แต่พวกเราเนี่ยได้สร้างขีดจำกัด 나는 เอาไว้แบบนั้น 가난하니까 하나님이 나를 버린 거야. ถ้าฉันเนี่ยยากจนแปลว่าพระเจ้าทิ้งฉัน 나는 못생겼으니까 난 하나님이 나를 미워하는 거야. เพราะว่าฉันหน้าตาน่าเกลียดเนี่ยพระเจ้าเกลียดชังฉัน 이렇게 생각하는 것도 지금 우상을 만들어서 섬기고 있는 거예요. การที่เราคิดแบบนี้ก็คือการที่เราสร้างรูปเคารพขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติครับ 뭐 나는 암이 걸렸으니까 하나님이 나를 미워하는 거야. อ๋อเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นพระเจ้าเกลียดฉัน 이렇게 자기가 하나님을 축소해가지고 자기 생각 안에서 하나님을 만들어가지고 하나님을 섬기고 있는 거예요. ตอนนี้ก็คือเหมือนเอาพระเจ้าให้หดลงครับแล้วก็เอามาแล้วก็ปฏิบัติพระเจ้าอยู่ในความคิดของตัวเอง 그런 하나님을 만들지 말아라. อย่าได้สร้างพระเจ้าแบบนี้ 근데 우리는 그런 하나님을 만들기를 무척 좋아하는 거예요. แต่พวกเราเนี่ยชอบที่จะสร้างพระเจ้าแบบนี้ครับ 나는 못생기고 멍청하니까 하나님이 나를 버렸어. เพราะว่าฉันเนี่ยทั้งโง่แล้วก็หน้าตาน่าเกลียดพระเจ้า 그런 ทิ้ง 사람 되기 싫어. ฉันไม่อยากเป็นคนแบบ 공부 นั้น 잘하고 똑똑하고 부자 이런 게 만드는 어떤 우상을 만들어 놓고 그것만 하나님이라고 생각하는 อยาก 거라. จะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนร่ำรวยแล้วก็สร้างพระเจ้าที่เป็นรูปเคารพแบบนี้ขึ้นมา 그것은 지금 하나님을 섬기는 게 아니고 นี่ไม่ใช่การปฏิบัติพระเจ้าครับ 우상을 섬기는 거예요. นี่คือการปฏิบัติรูปเคารพ 그러니까 내가 군애가 차이를 얘기하면서 내가 뭘 느끼냐면 ตอนที่ผมคุยกับคุณเอกชัยแล้วผมก็รู้สึกว่า 부자가 되는 그 금송아지만 하나님이고 ก็คือมีความคิดว่าคนรวยเนี่ยเป็นเหมือนกับวัวทอง อันนี้คือพระเจ้า 가난하게 하는 분은 그 하나님이 아니라 พระเจ้าที่ทำให้ยากจนเนี่ยไม่ใช่พระเจ้า 하나님은 빛도 짓고 어둠도 졌어요. พระเจ้าสร้างทั้งความสว่างและความมืดครับ 가난하게 한 것도 하나님이에요.
การที่ทำให้ยากจนก็พระเจ้าเป็นคน 병 ท 들게 한 것도 하나님이에요. ำเป็นโรคพระเจ้าก็เป็นคน 근데 ท 그런 하나님은 하나님이 아니라 이거죠. ำแต่คิดว่าพระเจ้าแบบนี้เนี่ยไม่ใช่พระเจ้า 그런 사람들은 우상을 지금 섬기고 있는 겁니다. คนแบบนี้คือกำลังปฏิบัติรูปเคารพอยู่ครับ 근데 우상을 섬긴다고 생각 안 해요. แต่ไม่คิดนะคะว่าปฏิบัติรูปเคารพอยู่ 부자만 되게 해주십시오. ได้โปรดทำให้ผมเป็นคนร่ำรวย 부자가 되면 막 감사하고 기쁘고 춤추고 ถ้าเป็นคนร่ำรวยเนี่ยก็จะมีความสุขร้องเล่นเต้นระบ 가난했을 때는 하나님을 원망하고 ำแต่ถ้ายากจนเนี่ยก็จะมีคำบ่นกับพระเจ้า 그런 우상은 빨리 죽여야 되는데 รูปเคารพแบบนี้เนี่ยจะต้องรีบฆ่าทิ้ง 그런 우상을 섬기는 사람들은 형제든 뭐 친구든 빨리 칼로 쳐 죽여야 돼요. คนที่ปฏิบัติรูปเคารพแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือจะเป็นเพื่อนจะต้องรีบฆ่าด้วยดาบ 아 근데 그 우리 형제인데 어떻게 죽여? โอ้แต่นั่นพี่น้องของเราจะฆ่ายังไง 우리 친구인데 어떻게 죽여? นั่นเพื่อนฉันจะฆ่ายังไง 사람들은 자기 생각 안에서 죽이지를 못하는 거예요. ผู้คนมากมายครับไม่สามารถจะฆ่าได้ด้วย 그게 ความคิดของ 악한지도 เขา 모르는 거예요. แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันชั่วร้ายขนาดไหน 자, 이 성경에서는 지금 뭘 얘기하고 있습니까? ในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงอะไรครับ 너희들은 우상을 만들지 말아라. อย่าได้ทำรูปเคารพขึ้น 어떤 형상을 만들어 가지고 그게 하나님이라고 섬기지 말아라. อย่าได้สร้างรูปอะไรขึ้นมาแล้วบอกว่านี่คือพระเจ้าและปฏิบัติ 너는 왜 이런 형상을 만들어서 그 형상을 섬기고 있는 거야? ทำไมถึงได้สร้างรูปเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติรูปเหล่านี้อยู่ 여기 4절에서 중요한 말 중에 하나가 너를 위해서 만들었지. ในข้อที่ 4 มีคำพูดที่สำคัญครับคือทำขึ้นมาสำหรับตัวเอง 너를 섬기기 위해서 만들어 놓은 거잖아. ทำขึ้นมาเพื่อปฏิบัติตัวของเธอเอ 하나님을 ง 섬기기 위해서 만든 게 아니야. ไม่ใช่ทำขึ้นมาเพื่อปฏิบัติพระเจ้า 하나님 나 부자 되게 해주세요. พระเจ้าช่วยทำให้ฉันเป็นคนรวย 누구를 위해서? เพื่อใครครับ 너를 위해서. ก็เพื่อตัวเอง 그럼 그건 우상을 섬기고 너를 섬기는 거지. นั่นคือการปฏิบัติรูปเคารพปฏิบัติตัวเธอเอง 그건 하나님을 섬기는 것이 아닙니다. นั่นไม่ใช่การปฏิบัติพระเจ้าครับ 근데 사람들은 그런 하나님을 더 좋아하는 거라. แต่ว่าคนมากมายกับชอบพระเจ้าแบบนั้นมากกว่า 자기 생각 안에서 만든 하나님. พระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาในความคิดของตัวเอง 그걸 하나님을 섬긴다고 생각하고 있는데 คิดว่าคือการปฏิบัติพระเจ้าครับ 그건 하나님이 아니다. แต่นั่นไม่ใช่พระเจ้า 자, 제가 오늘 지금 더 설명하고 있는 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมกำลังอธิบายเพิ่มเติมในวันนี้ 자, ก็คือ 26절을 다시 가겠습니다. 창세기 아니 출애굽기 32장 26절. จะขอกลับไปที่อพยพบทที่ 32 ข้อที่ 26 ครับ 모세가 이제 문에서 사람들에게 막 외쳤어요. แล้วโมเสสก็มายืนอยู่หน้าประตูค่ายแล้วก็ตะโกนกับผู้คน 여호와 편에 있는 사람 나와라. ผู้ใดอยู่ฝ่ายพระเจ้าให้ผู้นั้นออกมา 그 말은 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงครับ 너희들은 지금까지 너희들 생각 안에서 우상을 만들어 가지고 우상을 섬겼잖아. จนถึงตอนนี้พวกเธอเนี่ยอยู่ในความคิดของพวกเธอสร้างรูปเคารพขึ้นมาปฏิบัติในความคิด 그 우상을 섬기는 사람의 편에 있을 거냐, 하나님 편에 있을 거냐. จะอยู่ฝ่ายคนที่สร้างรูปเคารพขึ้นมาหรือจะอยู่ฝ่ายพระเจ้า 둘 중에 하나를 빨리 선택해라. รีบเลือก1 ใน 2 ทางนี้เท่านั้น 다르게 얘기하면 จะพูดอีกทีก็คือ 하나님을 섬길 거야, 우상을 섬길 거야. จะปฏิบัติพระเจ้าหรือจะปฏิบัติรูปเคารพ 또 다르게 얘기하면 ถ้าพูดอีกอย่างก็คือ 네 생각을 따라서 살 거야, 하나님 말씀을 따라서 살 거야. จะใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเธอหรือจะใช้ชีวิตตามพระคำของพระ 둘 เจ้า 중에 하나예요. มันมีเพียงแค่1 ใน 2 ทางนี้เท่านั้น 우리가 이 ครับ 세상에 사는 것은 바로 그런 거예요. การที่เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ก็คือแบบนี้ครับ 내가 내 나름대로 만들어 놓은 하나님이 있어요. มีพระเจ้าคนที่เราสร้างขึ้นมาเอง 난 똑똑한 사람, ฉันเป็นคนที่ฉลาด 부자, ฉันเป็นคนรวย 성실한 사람. ฉันเป็นคนที่สัตย์ซื่อ 이런 하나님을 만들어 놓고 สร้างพระเจ้าแบบนี้ขึ้นมาครับ 생각 안에서 그 하나님을 섬기고 있어요. แล้วก็ปฏิบัติพระเจ้าองค์นี้อยู่ในความคิดของตัวเอง 그것은 자기를 섬기고 있고 นั่นคือการปฏิบัติตัวเองอยู่ครับ 자기를 위한 거죠. คือการทำเพื่อตัวเอง 그러나 하나님만 섬기라고 그랬어요. แต่ได้บอกว่าอะไรครับ ปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้า 우리 인간은요, 인간의 그 본분은
하나님을 경외하는 거예요. หน้าที่ของมนุษย์คือการยำเกรงพระเจ้าครับ 하나님만 섬기는 거예요. หมายความปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้า 지금 모세가 말을 했죠. โมเสสได้พูดเอาไว้ 여호와 편에 있는 사람 나와라. คนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าให้ออกมา 그 말은 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 너희들이 지금 우상을 섬기고 있는데 ตอนนี้พวกเธอกำลังปฏิบัติรูปเคารพอยู่ 그게 저주라는 것을 믿고 เชื่อว่าสิ่งนี้คือการแช่งสาป 거기서 돌이켜서 แล้วกลับใจจากตรงนั้น 하나님께 나와라. แล้วออกมาหาพระเจ้า 만약에 그렇게 나오지 않는다면 แต่ถ้าไม่ออกมานะครับ 너희들은 오늘 칼로 쳐 죽임을 당할 거야. ถ้าไม่ออกมาวันนี้พวกเธอจะถูกดาบฟันตาย 그러니까 레위 사람들은 그 말을 그대로 믿고 ชาวเลวีได้เชื่อคำนี้โดยเข้า 바로 ไปครับ 하나님 여호와 편에 딱 나와가지고 แล้วออกมาอยู่ฝ่ายของพระเจ้า 칼을 들고 แล้วก็ถือดาบขึ้นมา 형제, 친구, 이웃 막 사람들을 다 죽였는 แล้ว 거예요. ก็ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนหรือเพื่อนบ้านเขาก็ฆ่าทั้งหมดครับ 그 죽음을 본 사람들은 สำหรับคนที่เห็นความตายนี้ 빨리 자기들도 여호와 편으로 속해버리는 거라. พวกเขาก็เลยรีบมาอยู่ฝ่ายพระเจ้าครับ 그러니까 이제 사망이 이제 끝난 거예요. ทำให้ความตายก็จบลง 만약 계속 고집 부리고 우상을 섬기고 그 우상 편에 서 있었다면 ถ้าเกิดว่ายังดื้ออยู่นะครับแล้วก็ยังอยู่ในฝ่ายของรูปเคารพอยู่ 더 많은 사람들이 죽었을 거예요. ก็จะมีคนมากมายตาย 그러나 진짜 그 3,000명이 죽고 แต่คน 3,000 คนได้ตาย 자 29절에 이런 말이 있어요. ในข้อที่ 29 ได้บันทึกเอาไว้แบบนี้ครับ 모세가 이르되 각 사람이 아들과 그 형제를 줬으며 그랬죠. ทุกคนจงให้ทุกคนสู้รบกับบุตรและพี่น้องของตน 그리고 오늘날 여호와께 헌신하게 되었더라. เพื่อวันนี้พระองค์จะได้อำนวยพระพรแก่ท่านทั้งหลาย 그가 오늘날 너희에게 복을 내리시리라. ในส่วนท้ายบอกว่าเพื่อวันนี้พระองค์จะได้อำนวยพระพรแก่ท่านทั้งหลายครับ 하나님이 그날 그 이스라엘 백성들에게 복을 내리시겠다는 거죠. หมายความว่าวันนั้นพระเจ้าเนี่ยจะให้อำนวยพรให้กับประชากรชาวอิสราเอลครับ 자, 이 성경에서는 뭘 우리에게 지금 가르쳐 주려고 하겠습니까? ในพระคำได้อยากจะสอนอะไรกับพวกเราครับ 자, 시편 94편을 하나 보겠습니다. จะขอดูในสดุดีนะครับ 11절에서 시편 94편 11절 ในสดุดีครับ บทที่ 94 ข้อที่ 여호와께서는 사람의 생각이 허무함을 아시느니라. 11 พระองค์พระเจ้าทรงทราบความคิดของมนุษย์ว่าเป็นเพียงลมหายใจ 롬하이자이라는 것은 피양놈 뺀때 피양놈 하이자이라는 건 뭐냐면 คำที่บอกว่าเป็นแต่เพียงลมหายใจหมายความว่า 아무 가치가 없어 쓸모없다는 거예요. หมายความว่าไม่สามารถใช้งานไม่มีคุณค่าอะไรเลย 여러분의 생각 ความคิดของทุกท่าน 아무 가치가 없습니까? ไม่มีคุณค่าอะไรเลยครับมีคุณค่าไหมครับ 난 부지런해, 난 오라, ฉันขยันฉันถูกต้อง 난 부자가 되고 싶어. ฉันอยากจะเป็นคนร่ำรวย 그게 가치가 없는 겁니까? สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีค่าหรือเปล่าครับ 그게 진짜 허무한 겁니까? เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไรหรือเปล่าครับ 진짜 그게 놈하이자예요? อันนั้นคือลมหายใจหรือเปล่าครับ 사람들이 그렇게 안 믿어요. ผู้คนไม่เชื่อแบบนั้นหรอกครับ 내가 생각하는 게 너무 귀하다고 생각하고 คิดว่าสิ่งที่ฉันคิดเนี่ยมีค่า 자기 생각을 못 버리는 거라. ไม่สามารถจะทิ้งความคิดของตัวเองได้ 왜 이스라엘 백성들이 우상을 만들어 섬겼겠습니까? ทำไมชาวอิสราเอลถึงได้สร้างรูปเคารพขึ้นมาแล้วปฏิบัติ 아 ครับ 모세는 시내산에 가서 안 내려오는 것 보니까 죽었어. เพราะว่าโมเสสไม่ลงมาจากภูเขาซีนายเนี่ยสงสัยตายไปแล้ว 야 빨리 금 가져와. 그걸로 금송아지 만들자. รีบเอาทองมาเลยมาสร้างวัวทองดีกว่า 야 그 금송아지가 우리를 이끌어 줄 거야. วัวทองคำนี้จะจูงนำพวกเรา 그렇게 생각하고 금송아지를 만들었는데 พวกเขาคิดแบบนั้นแล้วสร้างวัวทองคำขึ้นมาค 금송아지가 รับ 그들을 행복하게 해줬습니까? แต่วัวทองคำทำให้เขามีความสุขไหมครับ 금송아지 때문에 3,000명이 죽었잖아요. เพราะวัวทองคำนี้คนตายไป 3,000 คนครับ 내 생각이 옳은 것이 การที่ความคิดของเราถูกต้อง 나를 더 고통스럽게 하잖아요. ทำให้เราทุกข์ทรมานมากกว่าเดิมครับ 고통스러운 것도 아닌데 ทั้งที่ไม่ใช่สิ่งที่ทุกข์ทรมานเลย
내가 나를 높이고 살으니까 แต่พอเรายกตัวเองขึ้นสูง 고통스럽게 그렇게 생각하는 거죠. ก็เลยคิดว่ามันทุกข์ทรมานครับ 뭐가 어렵습니까? อะไรครับที่ยากลำบาก 어려운 것도 하나도 จ 아닌데 ริงๆไม่ใช่เรื่องที่ยากลำบากอะไรเลย 우리는 좀 부자가 되고 싶은 그 욕망 그걸 못 버리는 거죠. แต่พวกเราไม่สามารถจะทิ้งความโลภที่เราอยากจะเป็นคนร่ำรวยได้ 그걸 섬기고 있는데 พวกเราปฏิบัติสิ่งนี้อยู่ 부자 되면 내가 행복할 거야. ถ้าฉันเป็นคนร่ำรวยฉันจะมีความสุข 그게 쓸모없는 생각이에요. นั่นคือความคิดที่ไร้ประโยชน์ครับ 그게 아무 가치가 없는 เป็น 생각인데 ความคิดที่ไม่มีค่า 우리는 그 생각을 하나님처럼 섬기고 있는 거예요. แต่พวกเราปฏิบัติความคิดนี้เหมือนกับเป็นพระเจ้าครับ 그것이 나를 위해 주는 것처럼 믿고 있는 거예요. เชื่อว่าสิ่งนี้นี่ทำเพื่อตัวเราครับ 근데 그것이 나를 죽이고 있잖아요. แต่สิ่งนั้นเนี่ยกำลังฆ่าเราอยู่ 왜 3천 명이 죽었습니까? ทำไมคน 3,000 คนถึงได้ตายครับ 그들이 40일을 기다렸다면 ถ้าเกิดว่าพวกเขารอเป็นเวลา 40 วัน 금송아지도 안 만들었겠죠. ก็คงจะไม่สร้างวัวทองขึ้นมา 3천 명도 안 죽었겠죠. คน 3,000 คนก็คงไม่ตาย 하나님의 말씀을 믿고 기다렸다면 ถ้าเกิดว่าเชื่อพระคำของพระเจ้าแล้วรอคอย 하나님이 우리에게 놀랍게 일을 할 거 พระ 아닙니까? เจ้าก็คงจะทำงานอย่างพวกเรากับพวกเราอย่างมหัศจรรย์ 근데 ค 그 รับ 하나님을 안 기다리는 거예요. แต่กลับไม่รอพระเจ้าแบบนี้ 하나님이 결혼시켜 줄 때까지 있으면 되는데 จริงๆก็แค่รอจนกว่าจะถึงเวลาที่พระเจ้าให้แต่งงาน 못 기다리는 거예요. แต่ก็รอไม่ได้ครับ 이번에 결혼한 사람들의 특징이 뭡니까? ลักษณะพิเศษของคนที่แต่งงานรอบนี้คืออะไรครับ 특징이 뭐예요? คืออะไรครับ 기다렸어. ก็คือรอแล้วรออีก 느티마 집사님이 아이고 우리 딸 어떻게 언제 결혼하나 맨날 걱정했대요. อย่างพวกอลึครับฤติมาเนี่ยก็จะคิดอยู่ว่าลูกสาวฉันจะแต่งงานยังไง 우리 딸 ตาลเนี่ยไม่ใช่ลูกสาวนะครับขอโทษ 우리 눅사하고 결혼할 때가 아니야 아직. ไม่ถ้าลูกสาวเนี่ยยังไม่ถึงเวลาแต่งงานนะครับแต่ตาลเนี่ยจะแต่งงานยังไงดี 우리 딸 언제 결혼하나. คิดว่าตาลจะแต่งงานเมื่อไหร่ 딸이 결혼한다니까 자기 딸이 결혼하는 거 뭐 더 기뻐했대요. เขาบอกเขายินดีกับการที่ตาลแต่งงานมากกว่าลูกสาวแต่งงานอีกครับ 진짜 하나님을 기다리고 의지하면 ถ้าเกิดว่ารอคอยพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้า 하나님 우리를 이끌어 주는데 พระเจ้าเนี่ยก็จะจูงนำพวกเรา 내 결혼 아이 하나님이 내려오지 나에게는 은혜를 안 베풀어 주나? พระเจ้าเนี่ยไม่ให้พระคุณกับฉันหรอ 에이 내가 세상에 나가서 멋있는 남자하고 결혼하면 되지 뭐. ถ้าอย่างนั้นฉันจะออกไปทางโลกแล้วก็ไปแต่งงานกับผู้ชายที่มันเท่ 자기가 만든 하나님이 있어요. ๆมีพระเจ้าที่เราสร้างขึ้นมาครับ 하나님이 나를 가난하게 하면 ถ้าพระเจ้าทำให้เรายากจน 가난하게 살면 돼요. ก็แค่ใช้ชีวิตที่ยากจน 근데 그 하나님 못 기다리고 แต่ไม่สามารถจะรอคอยพระเจ้าได้ 부자를 내가 하나 만들어 놔 가지고 แล้วก็สร้างคนรวยขึ้นมาอย่างหนึ่ง 그걸 섬기니까 แล้วก็มาปฏิบัติ 그것이 자기 영혼을 죽이고 สิ่งนี้ฆ่าจิตวิญญาณของตัวเอง 그것이 가족들을 죽이고 แล้วก็ฆ่าครอบครัว 진짜 악한 일을 하고 있는데 กำลังทำสิ่งที่ชั่วร้ายอยู่ 그게 ครั 안 บ 보이니까 แต่พอไม่เห็นสิ่ง 그 นี้ 생각을 못 버려요. ก็เลยไม่สามารถทิ้งความคิดนี้ได้ครับ 어떤 사람이 그 우상을 섬기고 있는 형제들을 죽였겠습니까? คนแบบไหนครับถึงได้ฆ่าพวกพี่น้องที่ปฏิบัติรูปเคารพ 레위 사람들은 그걸 정확히 본 거예요. ชาวเลวีได้เห็นอย่างชัดเจน 야, 왜 우리가 우상을 만들었나? ทำไมเราถึงได้สร้างรูป 왜 เคารพขึ้น 우상을 มา 만들고 우리가 춤을 추고 거기에 기뻐했나? ทำไมเราถึงสร้างรูปเคารพขึ้นมาแล้วก็เต้นดีใจกับสิ่งนี้ 하나님 말씀을 우리가 믿지 않았구나. เพราะพวกเราไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า 하나님 편에 있지 않았구나. ไม่ได้อยู่ฝ่ายของพระเจ้า 저는 이렇게 얘기하고 싶습니다. ผมอยากพูดแบบนี้ครับ 3천 명이 왜 죽었습니까? ทำไม 3,000 คนถึงได้ตาย 우상을 섬겨서 죽었습니까? ได้ปฏิบัติรูปเคารพแล้วตายเหรอครับ 외형적으로 보면 그런 것 같아요. ถ้าดูภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น 3천 명이 우상을 섬겼기 때문에 죽었다. 3,000 คนนี้ปฏิบัติรูปเคารพก็เลยตาย 그렇게 생각을 하는 사람들이 많겠지만 ก็คงจะมีคนที่คิดแบบนี้ครับ 저는 이렇게 생각합니다. แต่ผมคิดแบบนี้ครับ 그들 3천 명이 왜 죽었냐면 ทำไม 3,000 คนถึงได้ตาย 하나님 편에 안 왔는 거예요. เพราะว่าไม่ได้มาในฝ่ายของพระเจ้า 그들이 하나님 편에 섰으면 ถ้าเกิดว่ายืนอยู่ในฝ่ายของพระเจ้า
안 죽었어요. ก็คงจะไม่ตายครับ 레위 사람들도 우상을 섬겼어요. ชาวเลวีเองก็ปฏิบัติรูปเคารพมา 아론도 우상을 섬겼어요. อาโรนก็ปฏิบัติรูปเคารพมาก่อน 근데 빨리 마음을 돌이켜가지고 하나님 편에 섰으니까 แต่เพราะว่าเขารีบกลับใจแล้วมายืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าครับ 안 죽었던 거예요. ก็เลยไม่ตาย 그러면 하나님이 이걸 통해서 뭘 가르쳐 주려고 하겠습니까? ผ่านทางสิ่งนี้พระเจ้าอยากจะสอนอะไรครับ 말씀을 믿지 않는 것이 우상을 섬기는 것보다 더 악하다. การที่เราไม่เชื่อพระคำชั่วร้ายยิ่งกว่าการปฏิบัติรูปเคารพครับ 그러면 3천 명이 왜 죽은 거예요? แล้ว3,000 คนทำไมถึงตายครับ 욥편에 나오라는 말씀을 안 믿는 เพราะ 거라. ไม่เชื่อในพระคำที่บอกว่าให้มาอยู่ฝ่ายของพระ 그 เจ้า 말씀을 안 믿었기 때문에 죽는 거지. ตายเพราะว่าไม่เชื่อพระคำครับ 우리 인간이 지금 불행한 것은 การที่มนุษย์เราโชคร้ายก็ 돈이 คือ 없어서 불행한 게 아니에요. ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินครับ 하나님 말씀 안 믿고 เพราะว่าไม่เชื่อพระคำของพ 자기 ระเจ้า 생각만 믿는 거예요. แล้วเชื่อเพียงแค่ความคิดของตัวเอง 그 육신의 생각이 사망인데 ความคิดของเนื้อหนังคือความตาย 그걸 안 믿으니까 แต่พอไม่เชื่อ 그 생각을 못 버려요. ก็เลยไม่สามารถทิ้งความคิดนั้นได้ครับ 사단이 그렇게 우리 인간을 속이고 있습니다. มารซาตานกำลังหลอกมนุษย์เราแบบนี้ครับ 내가 지금까지 하나님 말씀 안 믿었구나. ฉันเนี่ยไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า 그러면 당연히 내가 죽어야 될 사람이에요. ถ้าอย่างนั้นฉันเนี่ยเป็นคนที่สมควรจะต้องตาย 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ 우상을 섬긴 것도 악하지만 การปฏิบัติรูปเคารพก็ชั่วร้ายครับ 하나님의 말씀을 믿지 않는 것은 더 악하다는 거예요. แต่ถ้าไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าเนี่ยชั่วร้ายยิ่งกว่าค 3천 รับ 명이 죽었던 것은 하나님의 말씀 편에 있지 않은 사람이 죽은 거예요. การที่คนตาย 3,000 คนเนี่ยเพราะว่าไม่ได้อยู่ฝ่ายของพระเจ้าครับ 하나님의 말씀 편에 서지 않는 그것이 우상을 섬기는 것보다 더 악하다는 거예요. การที่ไม่ยืนอยู่ฝ่ายของพระคำของพระเจ้าชั่วร้ายยิ่งกว่าการปฏิบัติรูปเคารพครับ 근데 사람들은 자기가 뭐 악하다는 생각을 안 하기 때문에 แต่เพราะว่าผู้คนไม่คิดว่าตัวเองชั่วร้าย 자기 생각을 못 버리는 거예요. ก็เลยไม่สามารถจะทิ้งความคิดของตัวเองได้ 저도 가만히 오늘 생각해 봤어요. วันนี้ผมก็ลองคิดดูครับ 막 어떤 때는 나도 내 생각을 믿을 때가 있어요. ยังมีบางทีผมก็เชื่อความคิดของผม 저 애가 그 애가 오지 말라고 했는데 왜 오시나? ผมบอกให้คุณเอกชัยไม่ต้องมาแล้วทำไมเขามา 올라면은 버스 타고 오라고 노트워 타고 오라 했는데 ผมบอกว่าถ้ามาเนี่ยก็นั่งรถทัวร์มา 왜 오시나? เขามาทำไมนะ 저도 이렇게 좀 불평스러운 마음이 있었어요. ผมก็มีใจที่รู้สึกว่ามีคำบ่นครับ 저렇게 막 고집센데 와서 말씀 듣겠나? เขาดื้อขนาดนี้เนี่ยจะมาแล้วจะฟังพระคำได้เหรอ 와도 뭐 돈만 허비하는 거 아니야? ถ้ามาเนี่ยก็คงจะเสียเงินอย่างเดียวหรือเปล่า 나도 막 교제하기 싫어. ฉันก็ไม่อยากสามัคคีธรรม 저도 이런 생각이 있었어요. ผมก็มีความคิดแบบนี้ครับ 근데 내가 깜짝 놀랐는 게 แต่สิ่งที่ผมตกใจก็คือ 성경에 어떤 말씀이 있느냐면 ในพระคำมีพระคำนี้อยู่ครับ 빌립보서 2장이에요. ในฟิลิปปีข้อที่บทที่2ครับ 2장 10절 읽겠습니다. ในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่10นะครับเพื่อเพราะพระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกลงกราบพระเยซู 하늘에 있는 자들, 땅에 있는 자들, 땅 아래에 있는 자들. ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกหรือใต้พื้นแผ่นดินโลก 마음이 높은 사람, คนที่จิตใจสูง 거만한 사람, หรือคนที่เย่อหยิ่ง 고집센 사람, คนที่ดื้อ 진짜 무식한 사람, หรือคนที่โง่เขลา 땅 아래에 있는 사람이든 หรือจะเป็นคนที่อยู่ใต้ดิน 어떤 사람이든 ไม่ว่าจะเป็นคนไหนครับ 하나님 말씀 앞에 무릎을 꿇어요, 꿇지 않아요? จะคุกเข่าลงต่อหน้าพระคำของพระเจ้าหรือไม่คุกเข่าลงครับ 꿇어요. ก็จะคุกเข่าลง 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครั 그런 บ 사람 다 구원받는다는 거예요. หมายความว่าคนเหล่านี้จะได้รับความรอด 근데 ทั้งหมด 저는 어떤 생각을 했어요? แต่ผมคิดยังไงครั 저 บ 고집 세가지고 구원받겠나? คนนั้นดื้อแบบนี้จะได้รับการชำระบาปเหรอ 전에도 무슨 소용이 있어? ถึงจะสอนพระคำจะมีประโยชน์อะไร 내가 만든 생각 안에서 내가 그 우상을 섬기고 있는 거예요. ผมได้ปฏิบัติรูปเคารพอยู่ในความคิดที่ผมสร้างขึ้น 내가 지금 하나님 편에 있습니까? ตอนนี้ผมอยู่ในฝ่ายของพระเจ้าไหมครับ
우상을 섬기고 있죠. ผมกำลังปฏิบัติรูปเคารพอยู่ 생각을 편에 있는 거죠. อยู่ในฝ่ายของความคิด 내가 진짜 죽을 놈이지. ฉันเนี่ยสมควรจะต้องตาย 내가 하나님의 말씀을 믿고 그분을 대합니까? ผมเชื่อพระคำของพระเจ้าแล้วก็ปฏิบัติกับคุณคนนั้นไหมครับ 내 생각 안에서 우상을 섬기고 있는 거지. เพราะว่าผมเนี่ยปฏิบัติรูปเคารพอยู่ในความคิดของผม 우리는 어떤 생각을 할 때가 있어요. มีตอนที่พวกเราคิดยังไงครับ 자는 너무 거만해. คนนั้นน่ะเย่อหยิ่งเกินไป 너무 고집세. ดื้อเกินไป 자는 구원을 못 받을 것 같아. ไม่ได้รับความรอดหรอก 우리는 그 생각을 믿지. พวกเราจะเชื่อความคิดแบบนี้ครับ 하나님 말씀을 믿습니까? จะเชื่อพระคำของพระเจ้าไหม 이 ครับ 성경은 뭐라 그랬어요? ในพระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่า 아무리 อะไรครับ 교만하고 거만한 사람이라 해도 ไม่ว่าจะเป็นคนที่เย่อหยิ่งจองหองขนาดไหน 높은 위치에 있는 หรือ 사람이든 จะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูง 낮은 위치에 있는 อยู่ใน 사람이든 ตำแหน่งที่ต่ำ 부자든 가난한 사람이든 ไม่ว่าจะเป็นคนร่ำรวยหรือคน 잘생긴 ยากจน 사람이든 못생긴 คนที่หน้า 사람이든 ตาดีหรือหน้าตาไม่ดี 병신이든 뭐 건강한 จะ 사람이든 เป็นคนพิการหรือว่าจะเป็นคนสุขภาพ 모든 ดี 사람이 다 구원을 받게 되는 거지. คนทุกคนก็สามารถได้รับการชำระบาปได้ 하나님 ค่ะ 말씀 앞에 다 무릎을 꿇을 수 있는 거지. สามารถคุกเข่าลงต่อหน้าพระคำของพระเจ้าได้ 우리는 우리 생각 안에서 저 사람은 안 돼. พวกเราอยู่ในความคิดของเราคิดว่าคนคนนั้นไม่ได้หรอก 우리 엄마는 우리 아빠는 고집이 세. พ่อแม่ของฉันเนี่ยดื้อ 우리 엄마 아빠는 성경도 모르고 불교 믿는데 뭐 구원 받겠나. พ่อแม่ของฉันเนี่ยไม่รู้พระคำด้วยซ้ำแล้วก็เชื่อศาสนาพุทธนะจะเชื่อได้ยังไงพระค 내가 만든 우상을 만들어 놓고 내가 그 우상을 섬기고 있는 거예요. ำพวกเรากำลังสร้างรูปเคารพขึ้นมาแล้วปฏิบัติรูปเคารพอยู่ครับ 하나님이 때가 되면 구원을 받겠습니까? 안 받겠습니까? ถ้าเกิดว่าถึงเวลาพระเจ้าจะให้ได้รับการชำระบาปไหมครับ 모세가 때가 되면 내려오겠어요? 안 내려오겠어요? พอถึงเวลาโมเสสลงมาหรือไม่ลงมาครับ 때가 되면 내려와요. ถึงเวลาก็ลงมา 그 모세를 못 기다리고 แต่ว่ารอโมเสสไม่ได้ 자기 생각 안에서 금송아지를 만들어 가지고 แต่ได้สร้างวัวทองคำขึ้นมาในความคิดของตัวเอ 그 ง 금송아지를 섬겼다는 거예요. แล้วก็ปฏิบัติวัวทองคำนั้น 말 안 듣는 아들, 고집 부리는 아들, ไม่ว่าจะเป็นลูกชายที่ไม่ฟังคำพูดของเราหรือลูกชายที่ดื้อ 세상을 사랑하는 아들, หรือลูกชายที่รักโลกใบนี้ 이 내과 차이가 뭐가 또 마음에 안 드냐면 แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณเอกชัยเขาไม่ถูกใจ 아이 ครับ 퍼스트가 목사님하고 약속해가지고 교회 와서 살기로 했는데 เฟิร์สเนี่ยสัญญากับอาจารย์แล้วครับว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่โบสถ์ 말만 오겠습니다 해놓고 안 오는 거예요. พูดอย่างเดียวเขาว่าจะมาสุดท้ายก็ไม่มา 왜 그러냐면 그 정한 너희에 그 포스트가 애인이 있대요. เพราะว่าเฟิร์สเนี่ยก็มีแฟนอยู่ที่จังหวัดเลย 너 왜 목사님 말씀 안 듣는 거야? ทำไมเธอไม่ฟังคำพูดของอาจารย์ 목사님하고 약속했는데 너 왜 안 가? เธอสัญญากับอาจารย์ไว้ทำไมไม่ไป 그럼 막 아들을 막 미운 거예요. ก็เลยเกลียดลูกชายครับ 아들도 말 안 듣지. ลูกชายก็ไม่ฟังคำพูดอะไร 사업도 잘 안 되지. แล้วธุรกิจก็เป็นไปได้ไม่ดี 막 너무 막 복잡하고 답답한 거예요. ก็รู้สึกว่ามันวุ่นวายแล้วอึดอัดมากครับ 그 아들이 변할 것 같습니까? ลูกชายดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนแปลง 안 ไหมครับ 변할 것 같은 거라. คิดว่าเหมือนมันไม่จะไม่เปลี่ยนแปล 그러니까 ง 막 아들이 미운 거예요. ก็เลยเกลียดลูกชายครับ 그것은 내가 만든 우상을 만들어 놓고 우상을 섬기고 있는 것입니다. นั่นคือการที่เราสร้างรูปเคารพขึ้นมาแล้วเราปฏิบัติรูปเคารพครับ 그런 아들이라도 하나님이 때가 되면 변화를 하나님이 시키는 거라. ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกชายแบบนี้ แต่พอถึงเวลาพระเจ้าก็ทำให้เขาเปลี่ยนแปลง 우리는 하나님 말씀 안 믿고 พวกเราไม่เชื่อพระคำของพระ 내 เจ้า 생각을 믿고 เชื่อแค่ความคิดของ 서로 เรา 판단하고 미워할 때가 있는 거예요. แล้วก็มีตอนที่เราตัดสินซึ่งกันและกันและเกลียดชังซึ่งกันและกัน 그건 뭘 하고 있습니까? เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ 그것은 우상을 섬기고 있는 거지. นั่นคือการปฏิบัติรูปเคารพ 하나님을 섬기고 있다면 ถ้าปฏิบัติพระเจ้าอยู่ 그가 아무리 거만하고 교만하고 고집이 세다 해도 ไม่ว่าจะเย่อหยิ่งจองหองหรือว่าดื้อแค่ไหนครับ 무릎을 꿇어요, 안 꿇어요? จะคุกเข่าลงหรือไม่ 하나님 คุก 앞에 เข่าครับ 무릎을 꿇을 거예요, 항복할 거예요, 안 할 것 같아요. จะคุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้าแล้วยอมแพ้หรือว่าไม่ยอมแพ้ครับ 하나님 앞에 무릎을 꿇을 거예요. ก็จะคุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้า 하나님 앞에 마음이 꺾여서 돌아올 거예요. ก็จะหักห้ามจิตใจต่อหน้าพระเจ้าแล้วกลับมา 그 하나님을 믿는 믿음이 있으면 ถ้ามีความเชื่อพระเจ้าแบบ 내 นี้ 마음속에 있는 미움이 사라지는 거예요. ความเกลียดชังในใจของเราก็จะหายไป 근데 그런 믿음이 없으니까 แต่พอไม่มีความเชื่อค่ะ 아들을 막
얼굴 보는 것도 싫어요. ก็ไม่อยากจะเห็นหน้าลูกชายด้วยซ้ำครับ 저놈은 왜 내 말을 안 듣는 거야? ทำไมลูกชายมันถึงไม่ฟังฉัน 막 미워가지고 같이 막 앉아 있는 것도 싫어요. รู้สึกเกลียดชังแค่นั่งอยู่ด้วยกันยังไม่อยากจะนั่งเลยครับ 우리가 그럴 때가 많잖아요. เราก็จะมีช่วงเวลาแบบนั้น 저 아들이 고집 부리고 말도 안 듣고 ลูกชายของฉันเนี่ยไม่ฟังแล้วก็มัวแต่ดื้ออยู่ 공부도 안 하고 맨날 게임만 하고 หนังสือก็ไม่เรียนเล่นแต่เกม 저런 아들 하나 얼굴도 보기 싫어. ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าลูกชายแบบนี้ 내 생각 안에서 이렇게 아들을 자꾸 좁혀놔가지고 ก็ได้ทำให้ลูกชายเนี่ยหดลงอยู่ในความคิดของเรา 저건 아들이 아니고 저 콰이 아니야? นั่นลูกชายหรือเป็นควาย 아? 저거하고 내가 왜 같이 살아? ทำไมฉันต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนแบบนั้น 막 미워가지고 ก็จะรู้สึกเกลียดชังครับ 그 생각 안에서 그 생각을 섬기고 있습니다. ก็จะปฏิบัติความคิดนี้อยู่ครับ 그런 형상을 만들지 말아라. อย่าได้สร้างรูปเคารพแบบนี้ขึ้นมา 지금 네가 걱정하는 것은 สิ่งที่เธอกังวลอยู่ 아들을 걱정하는 게 아니고 ไม่ได้กังวลลูกชาย 너를 위해서 그렇잖아. ทำเพื่อตัวเอง 네 원하는 대로 모든 거 다 되기를 원하는데 อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตัวของตัวเองต้ 안 องการ 해주니까 하나님을 원망하는 แต่พอ 거잖아. พระเจ้าไม่ทำให้ก็เลยมีคำบ่นกับพระเจ้า 내가 지금 하나님 앞에 얼마나 악한지를 볼 만한 눈이 띄어져야 돼요. เราจะต้องมีตาที่สามารถลืมแล้วมองเห็นว่าเราชั่วร้ายขนาดไหนต่อหน้าพระเจ้า 나도 어떤 때는 내 생각을 믿다가 อย่างบางครั้งเนี่ยผมเชื่อความคิดของผม 말씀을 펴놓고 แล้วพอกลางพระคำออกมา 생각을 해봅니다. แล้วก็ลองคิดดูครับ 내가 내 생각을 따라서 한다면 ถ้าเกิดว่าฉันทำตามความคิดของฉัน 오늘 또 막 내 생각을 따라간다면 막 군에 가자 나 얘기하기 싫어. ถ้าวันนี้ผมตามความคิดของผมก็คงบอกว่าผมไม่อยากคุยกับคุณเอกชัย 이렇게 내 생각을 따라서 갈 거예요. ก็คงจะตามความคิดของผมไปครับ 네, 저는 그런 생각을 가지고 있다가도 ต่อผมครับก็มีความคิดนี้อยู่ในตอนแรก 이 말씀이 생각나는 거라. แล้วก็นึกถึงพระคำนี้ขึ้น 여기 มา 빌립보서 2장 10절. ในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่ 야, 아무리 교만하고 거만하다 해도 10ต่อให้จะเย่อหยิ่งจองหองแค่ไหน 하나님이 그 마음을 꺾어 줄 거야. แต่พระเจ้าจะหักห้ามจิตใจนั้นให้ 내가 마음을 닫으면 안 되지. 내가 마음을 닫고 그러면 안 되지. ถ้าผมมีจิตใจแบบนี้ก็คงจะไม่ได้ 제가 마음을 꺾고 ผมก็หักห้ามจิตใจครับ 또 교제를 해야 되는 거라. แล้วก็ต้องสามัคคีธรรม 그래서 교제를 했습니다. แล้วผมก็สามัคคีธรรมกับเขาครับ 지금 뭐 밥이 없습니까? 돈이 없습니까? ตอนนี้ไม่มีข้าวเหรอครับ หรือไม่มีเงิน 돈도 있고 차도 있고 집도 있고 아내도 있고 아들도 있고 딸도 있고 다 있잖아요. จริงแล้วก็มีทั้งหมดมีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้งภรรยามีทั้งลูกสาวลูกชาย 뭔 걱정할 게 있어요. มีอะไรต้องกังวลเหรอครับ 근데 왜 지금 걱정하고 사십니까? แต่ทำไมถึงตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างกังวลแบบนี้ 단 한 가지입니다. มีเพียงแค่อย่างเดียว 누가복음 12장 ในลูกาบทที่12ครับ 15절 ในลูกาบทที่12ข้อที่15ครับ แล้วพระองค์จึงตรัสแก่เขาทั้งหลายว่าจงระวังและเว้นเสียจากการโลภทุกประการ เพราะว่าชีวิตของคนมิได้อยู่ในการที่มีของฟุ่มเฟือย 이게 무슨 말이냐면 หมายความว่าอย่างไงครับ 사람은 행복한 것은 돈이 많은 곳에 있지 않다 이 말이에요. หมายความว่าความสุขของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เรามีเงินเยอะ 네가 지금 불행하다고 생각하는 것은 การที่เธอคิดว่าเธอโชคร้าย 욕심 때문에 그래. เพราะว่าความโลภครับ 그 욕심을 버려. ทิ้งความโลภนั้นไป 부자가 되고 싶은 마음, จิตใจที่อยากเป็นคน 그 ร่ำรวย 우상, รูปเคารพนั้น 그거 빨리 버려. รีบทิ้งไป 그걸 쳐 죽여. รีบฆ่าทิ้ง 왜 그걸 안 죽이려고 그래? ทำไมถึงไม่อยากจะฆ่าทิ้ง 그걸 빨리 죽이면 ถ้ารีบฆ่าทิ้ง 백성들이 다 회개하고 여호와 편에 설 거야. ชาวอิสราเอลก็จะกลับใจแล้วก็มายืนอยู่ฝ่ายของพระเจ้า 돈 많이 모아가지고 부자가 됐는데 ถ้าเกิดว่ารวบรวมเงินมากมายแล้วกลายเป็นคนร่ำ 오늘 รวย 죽으면 แล้วตายวันนี้ 그 돈 못 쓰잖아. ก็คงไม่ได้ใช้เงินนั้น 근데 왜 부자만 되려고 거기에다 온 마음을 다 쓰는 거야. แต่ทำไมถึงใช้จิตใจทั้งหมดเพื่ออยากจะเป็นคนร่ำรวย 진짜 지혜로운 사람은 สำหรับคนที่มีสติปัญญา
하나님을 찾는데 온 마음을 써야 되는 거야. จะต้องใช้จิตใจทั้งหมดในการแสวงหาพระเจ้า 하나님 말씀 편에 서 있어야 돼. จะต้องยืนอยู่ฝ่ายของพระ 그러면 พระ 하나님이 เจ้า 나를 행복하게 해주는 และ 거야. พระเจ้าจะทำให้ฉันมีความสุข 그러면 나를 하나님이 복되게 만들 และ 거야. พระเจ้าจะทำให้ฉันมีพระพร 그걸 믿는 믿음으로 세상을 사는 거죠. จะต้องใช้ชีวิตด้วยความเชื่อแบบนี้ค่ะ 많은 사람들이 그런 하나님을 믿지 않고 คนมากมายไม่เชื่อพระเจ้า 생각을 따라서 사는 거예요. แล้วก็ใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเอง 그 사람은 하나님을 섬기는 게 아니고 คนแบบนี้ไม่ได้ปฏิบัติพระเจ้าครับ 마귀를 섬기는 것입니다. ปฏิบัติมารซาตาน 근데 마귀를 섬긴다고 생각 안 해요. แต่ไม่คิดว่าตัวเองปฏิบัติมารซาตาน 그러니까 ครับ 인생을 쏟고 사는 거예요. คือใช้ชีวิตโดยหลอกลวงครับ 그래서 나중에는 진짜 헛된 시간을 보내고 허무하다고 말을 할 수밖에 없어요. แล้วก็จะใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์และสุดท้ายก็จะบอกว่าทุกอย่างมันว่างเปล่าค่ะ 그러면서 나중에는 아니짱 뭐 헛되고다 이렇게 말을 할 거예요. ก็จะพูดได้แต่ว่าอนิจจังครับ 사단에게 속으니까 그런 말밖에 안 하지. เพราะว่าถูกมารซาตานหลอกครับ ก็เลยได้แต่ต้องพูดแบบนี้ 하나님을 섬기면 ถ้าปฏิบัติพระเจ้า 하나님이 우리를 복 주십니다. พระเจ้าก็จะให้พระพรกับเราครับ 이스라엘 백성들은 하나님 섬기지 않고 우상을 섬기니까 ชาวอิสราเอลไม่ปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติรูปเคารพ 3,000명이 죽는 일이 일어났던 거죠. ทำให้เกิดคน 3,000 คนได้ตาย 야, 우리가 하나님을 믿지 않고 우상을 섬긴 것이 얼마나 악하냐. การที่เราไม่เชื่อพระเจ้าและปฏิบัติรูปเคารพเนี่ยมันชั่วร้ายขนาดไหน 우상을 섬긴 것도 악하지만 การปฏิบัติรูปเคารพก็ชั่วร้าย 하나님의 말씀을 버린 건 더 악해. แต่การที่เราทิ้งพระคำของพระเจ้าเนี่ยชั่วร้าย 자기가 ยิ่งกว่า 진짜 악을 발견한다면 ถ้าเกิดว่าค้นพบความชั่วร้าย 하나님 편에 설 겁니다. ก็จะยืนอยู่ฝ่ายของพระเจ้าครับ 근데 그걸 발견하지 못한 사람들은 แต่สำหรับคนที่ไม่ค้นพบสิ่ง 여전히 นี้ 우상을 섬기다가 ก็จะปฏิบัติรูปเคารพ 죽을 것입니다. แล้วก็จะตายแบบ 이 นั้น 세상은 바로 그래요. โลกใบนี้เป็นแบบนี้ 내가 지금 섬기고 있는 것이 우상이라는 걸 깨닫는 사람이 있고 มีคนที่รู้ว่าสิ่งที่ฉันปฏิบัติอยู่คือรูปเคารพ 그걸 못 깨닫는 사람이 있습니다. แล้วก็มีคนที่ไม่รู้ค่ะ 그것을 구분해서 하나님 편에 있는 사람 하나님 편에 빨리 와라. อย่างคนที่สามารถแบ่งแยกได้แล้วให้มาอยู่ฝ่ายของพระเจ้า 우상을 섬기는 사람 우상 편에 딱 갈라놓는 거예요. แล้วก็ได้แบ่งระหว่างฝ่ายที่ปฏิบัติรูปเคารพครับ 모세의 말을 듣기 전에는 자기들이 하나님 편에 섰는지 우상 편에 있는지 그것도 구분을 잘 못했던 거죠. ก่อนที่จะได้ยินเสียงของโมเสสเขาก็ไม่สามารถแบ่งได้ว่าตัวเขาอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรือฝ่ายอยู่ฝ่ายรูปเคารพ 자기들은 우상을 섬기면서 하나님을 섬기는 것처럼 말을 하고 있는 거죠. ทั้งที่พวกเขาปฏิบัติรูปเคารพอยู่แต่ก็พูดเหมือนปฏิบัติพระเจ้า 사단이 그렇게 우리를 혼돈을 시킬 때가 있어요. มีตอนที่มารซาตานทำให้เราสับสนครับ 그러나 이런 말씀 앞에 서 보면 แต่ถ้าเรายืนอยู่ต่อหน้าพระ 우리가 คำ 진짜 어리석고 악했다는 걸 분명히 깨닫게 됩니다. เราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเราชั่วร้ายและโง่เขลาแค่ไหนครับ 오늘 말씀 여기까지 วันนี้ขอ 하겠습니다. เท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 우리는 하나님의 말씀보다도 내 생각을 믿고 살 때가 많습니다. มีตอนที่เราเชื่อความคิดของเรามากกว่าพระคำของพระเจ้าครับ 내가 보는 것을 더 믿습니다. พวกเราเชื่อในสิ่งที่พวกเราเห็นมากกว่า 그것이 얼마나 어리석고 악한지를 볼 만한 눈을 뜨지 못했습니다. พวกเราไม่มีดวงตาที่จะสามารถลืมขึ้นเห็นว่ามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 모세가 시내에서 40일 후에 분명히 내려오는데 โมเสสได้ลงมาจากภูเขาซีนายหลังจากผ่านไป40 วัน 그들 생각 안에서 더디 내려오니까 모세가 죽은 거 아니야라고 믿었습니다. แต่ด้วยความคิดของพวกเขาคิดว่าโมเสสลงมาล่าช้าแบบนี้ตายไปแล้วหรือเปล่า 그게 사단이 그들을 속이는 거였습니다. นี่คือการที่มารซาตานหลอกพวกเขา 분명히 모세는 시내산에서 하나님과 함께 있었습니다. โมเสสได้อยู่บนภูเขาซีนายร่วมกันกับพระเจ้าครับ 그러나 이스라엘 백성들의 생각 안에서 모세가 죽었습니다. แต่ในความคิดของชาวอิสราเอลโมเสสได้ตายไปแล้ว 우리들도 그럴 때가 참 많습니다. พวกเราก็มีช่วงเวลาที่เป็นแบบนั้นหลายๆครั้ง 하나님이 ครับ 나를 버린 거 아니야. พระเจ้าทิ้งฉันหรือเปล่า 내 생각을 믿고 세상을 살지. แล้วก็เชื่อในความคิดของเราแล้วใช้ชี 그게 วิต 얼마나 어리석고 악한지를 깨달을 만한 지혜가 없습니다. ไม่ได้มีสติปัญญาที่ได้เห็นว่ามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 하나님 거기서 깨닫게 하고 돌이켜 주시기를 바랍니다. ขอให้พวกเราได้รู้ถึงสิ่งนี้แล้วได้กลับใจ 오늘 우리에게는 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำนี้กับพวกเราในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน